เรื่องย่อฉบับเต็มสกุณาซ่อนรักทางช่องวัน31ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นาทีตอนที่ 1เป็นเรื่องราวของเซิร์นลูกสาวของเจ้าสัวกวงเจ้าของธุรกิจค้าข้าวเธอไม่เคยรู้จักความรักเพราะถูกพ่อปิดกั้นจนเธอได้มาเจอกับหลวงสัมพันธ์พาณิชย์ข้าราชการหนุ่มมาดโก้อนาคตไกลทั้งสองตกหลุมรักกันสุดท้ายทั้งสองก็แต่งงานกันทั้งคู่เริ่มต้นคืนวิวาห์ด้วยไฟรักสุดร้อนแรงแต่เหมือนสวรรค์กลั่นแกล้งเมื่อเพิ่มต้องไปราชการที่ปีนังนานถึง3 เดือนทิ้งให้เซินต้องมาเผชิญชะตากรรมในบ้านอย่างยากลำบากเพราะคุณหญิงพันนีแม่สามีคอยกดขี่เหยียดหยามเธอตลอดเวลาสิ่งเดียวที่ทำให้เซินประคองสติอยู่ได้คือการรอคอยอ้อมกอดและรดรักจากสามีเมื่อถึงวันที่เพิ่มกลับมาทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิมเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนเย็นชาเมินเฉยและปฏิเสธสัมผัสจากเซินอย่างสิ้นเชิงแม้เขาจะซื้อรถยนต์จากอิตาลีและพาโทนกลับมาจากปีนังให้มาเป็นคนขับรถให้กับเซินแต่ก็ยังเทียบไม่ได้กับความเมินเฉยของเขาวันต่อมาเซินจะกลับไปที่บ้านของเจ้าสัวกวงเพื่อกลับไปเยี่ยมพ่อแต่คุณหญิงพันนีก็โวยวายหาว่าเธออยากใช้รถจึงไม่ยอมให้เธอไปและใช้ให้ไปทำงานในครัวเซินจึงรับปากเพื่อตัดปัญหาแต่สุดท้ายก็แอบออกไปจนได้ทำให้คุณหญิงพันนีโกรธมากเมื่อเซินกลับมาที่บ้านเจ้าสัวก็โวยวายว่ากลับมาทำไมเซินก็ได้แต่แอบน้อยใจที่พ่อไม่เป็นห่วงเธอบ้างเลยเซินมาคุยกับลังเรื่องที่เพิ่มไม่สนใจและเมินเฉยต่อเธอลังจึงแนะนำให้ต้มยาให้เพิ่มกินทุกอย่างอาจจะดีขึ้นขากลับเซินจึงให้โทนไปซื้อยามาต้มให้กับเพิ่มเมื่อซื้อยาเสร็จโทนเห็นว่าเซินหิวเลยพาไปกินบะหมี่เซินจึงปรึกษากับโทนเพราะเธอไม่อยากต้มยาที่บ้านของเพิ่มเพราะคุณหญิงพันนีไม่ชอบโทนจึงแนะนำให้ต้มยาที่กระท่อมหลังหนึ่งระหว่างที่ต้มยาสะเก็ดไฟกระเด็นมาโดนเซินโทนจึงเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดให้ทำให้โทนและเซินรู้สึกดีต่อกันเมื่อเซินกลับมาคุณหญิงพันนีให้เอายาจีนไปทิ้งและเคี่ยนเซินที่ขัดคำสั่งโทนพยายามมาขอรับโทษแทนแต่คุณหญิงพันนีก็ไม่ฟังระหว่างนั้นเพิ่มเมากลับมาแล้วเห็นว่าคุณหญิงพันนีกำลังเคี่ยนเซินก็โกรธมากจึงหักไม้ที่เคี่ยนและประกาศว่าเขาซื้อรถมาให้เซินใช้เซินจะใช้หรือออกไปไหนก็ได้แล้วเพิ่มก็พาเซินออกไปทำให้คุณหญิงพันนียิ่งโกรธมากขึ้นเมื่อกลับเข้าห้องมาเซินก็เอาผ้ามาเช็ดตัวให้กับเพิ่มจากนั้นทั้งสองจะมีอะไรกันแต่เพิ่มกับหยุดและรีบเดินออกจากห้องไปทำให้เซินทั้งโกรธและเสียใจมากตอนที่ 2วันต่อมาเซินยังโกรธเรื่องเมื่อคืนจึงต่อว่าเพิ่มจึงบ่ายเบี่ยงว่าเขารักเซินในแบบของเขาแล้วสั่งให้เธอไปเรียนเต้นรำบ่ายนี้เดี๋ยวโทนจะเป็นคนพาไปและให้ซ้อมเต้นรำกับโทนไปก่อนเพราะเขาไม่ว่างโทนที่แอบดูอยู่จึงได้แต่สงสารเซินบ่ายวันนั้นโทนพาเซินไปเต้นรำระหว่างทางโทนจึงถามถึงเรื่องที่เธอโดนเฆี่ยนเซินจึงตัดบทว่าเธอไม่เป็นไรเมื่อไปถึงบ้านสอนเต้นรำโทนและเซินก็สอนเต้นรำแม้จะเคอะเขินบ้างแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีที่โต๊ะอาหารเย็นคุณหญิงพันนีก็ถามว่าทำไมให้เซินไปเรียนเต้นรำกับคนขับรถพอจินตนาเพื่อนของเรไรมาเล่าให้ฟังเพิ่มจึงบอกว่าเขาไม่ว่างเลยให้เซินไปซ้อมกับโทนจากนั้นเพิ่มและคุณหญิงพันนีก็ทะเลาะกันเพราะคุณหญิงเห็นว่าไม่เหมาะสมเมื่อกินข้าวเสร็จเซินก็มาคุยกับเพิ่มเรื่องการซ้อมเต้นรำว่าควรหาที่ใหม่ที่เปิดสอนเสาร์อาทิตย์เธอจะได้ซ้อมกับเพิ่มเพราะดูจะเหมาะสมกว่าแต่เพิ่มก็ยืนยันให้ซ้อมที่เดิมเพราะเขาไม่ว่างจากนั้นเซินก็ขอซ้อมเต้นรำกับเพิ่มแต่เขาไม่ซ้อมด้วยแล้วตัดบทว่าเขาเต้นรำเป็นแล้ววันต่อมาเซินมาซ้อมเต้นรำและบังเอิญเจอกับจินตนาจึงทักเธอที่เธอเอาเรื่องของเซินไปเล่าให้เรไรฟังทำให้จินตนาหน้าเจือนแล้วรีบแยกออกไปจากนั้นโทและเซินก็มาซ้อมเต้นรำถ้าเต้นรำถึงเนื้อถึงตัวเซินจึงปฏิเสธแต่ครูไม่ยอมเพราะกลัวว่าถ้าถึงวันจริงแล้วจะวางมือไม่ถูกเซินจึงยอมเซินมาซ้อมเต้นรำคนเดียวที่บ้านแล้วสะดุดคุณหญิงพันนีมาเห็นก็หัวเราะย้อและเน็บแนมเซินจึงสวนกลับทำให้คุณหญิงโกรธออกไปวันต่อมาเรไรเวียนหัวและหน้ามืดจึงให้หมอมาดูอาการปรากฏว่าเรไรท้องคุณหญิงพันนีดีใจมากจึงเอาส้มที่เซินปอกออกไปให้เรไร
จากนั้นหมอที่ตรวจเรไรก็มาถามเพิ่มว่าที่เขาไปราชการที่ปีนังเป็นยังไงบ้างพอเขามีคุยกับหมอที่นั่นบอกว่ามีราชการคนหนึ่งมารักษาอาการป่วยกับเขาเพิ่มจึงบอกว่าเขาปกติดีไม่ได้เป็นอะไรหมอจึงขอตัวกลับไปจากนั้นเซินก็มาฝึกซ้อมเต้นรำกับโทนทุกวันและช่างก็มาวัดตัวและตัดชุดเซินจึงเอาชุดมาลองใส่เธอจึงบอกให้เพิ่มเอาชุดมาลองว่าเหมาะสมกันไหมเพิ่มบอกว่าไม่ว่างแล้วตัดบทออกไปวันต่อมาโทนพาเซินมากินข้าวโทนเห็นเซินเหม่อจึงถามเธอจึงตัดบทว่าเธอไม่เป็นไรแล้วให้รีบกินจะได้ไปซ้อมเต้นรำต่อเมื่อซ้อมเต้นรำเสร็จโทนก็ชวนเซินไปพักเหนื่อยที่ทุ่งนาเราให้กลับตอนแรกเซินจะรีบกลับแต่สุดท้ายเธอก็ยอมไปเมื่อมาถึงโทนและเซินก็มานั่งคุยกันเรื่องเต้นรำเซินบอกว่าเธอชอบท่าวอลเพราะมันปลิวไปปลิวมารู้สึกบินได้เหมือนนกจากนั้นเซินก็ขึ้นมายืนเต้นรำบนแคร่แต่อยู่ๆแคร่กับหักทำให้เซินขาแพลงโทนจึงพาเซินมาพักบนเตียงแล้วทายาให้จากนั้นเซินก็เผลอหลับไปเมื่อเซินหลับโทนก็ไปอาบน้ำระหว่างนั้นเซินตื่นเซินจึงเดินออกไปดูเมื่อโทนกลับมาเซินจึงบอกให้รีบกลับวันต่อมาช่างตัดชุดเอาชุดที่แก้มาส่งคุณหญิงพันนีจึงรับไว้ให้พร้อมแผนการร้ายบางอย่างเซินกำลังแต่งหน้าเตรียมตัวไปงานเพิ่มเกาเครื่องประดับชุดไข่มุกมาให้เพื่อแต่งไปงานเมื่อเซินแกะชุดดูก็พบว่าชุดขาดรุ่งริ่งเซินโกรธมากจึงมาหาคุณหญิงพันนีแล้วบอกว่าต้องมีตัวอะไรหลุดเข้ามาจึงกัดชุดของเธอขาดหมดคุณหญิงโกรธและร้อนตัวแต่เซินก็บอกว่าไม่เป็นไรเธอมีชุดสำรองอยู่เมื่อแต่งตัวเสร็จก็ลงมาพอคุณหญิงพันนีเห็นชุดจีนที่เซินแต่งมาก็โกรธมากเพราะกลัวว่าจะเสื่อมเสียชื่อเสียงของวงตระกูลคุณหญิงจึงเอาน้ำสาดใส่เซินแต่เพิ่มพาเซินหลบทันแล้วรีบพาเซินออกมาทันทีเมื่อมาถึงงานเพิ่มพาเซินมาพบกับท่านชายปิ่นปรีดาเจ้ากระทรวงพาณิชย์ที่เพิ่มทำงานอยู่และท่านหญิงอนงนุชลูกสาวของท่านชายจากนั้นเพิ่มก็พาเซินมาสังสรรค์กับสาวๆแล้วเขาก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนแต่พวกสาวๆไม่ต้อนรับเซินจึงแยกตัวออกมาหน้าคนเดียวแต่พอถึงเวลาเต้นรำท่านชายปิ่นปรีดาให้เพิ่มเต้นรำเป็นเพื่อนท่านหญิงนุชเพิ่มเต้นรำกับท่านหญิงนุชจนไม่สนใจเซินจึงเข้าไปถามเพิ่มและขอเพิ่มคืนเพื่อกลับมาเต้นรำกับเธอเพิ่มกับต่อว่าเซินว่าเสียมารยาทแล้วไล่เซินออกจากงานไปเซินออกมานั่งรอในสวนจึงมาเจอกับโทนจึงถามว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าเซินโกรธจึงสั่งให้โทนขับรถไปส่งเธอที่บ้านแล้วค่อยวนรถกลับมารับเพิ่มแต่บังเอิญทำนองเพลงวอลขึ้นเซินจึงชวนโทนเต้นรำระหว่างที่เต้นรำเซินล้มลงโทนกับเซินจึงจูบกันติดตามชมกันได้ว่าความสัมพันธ์ของโทนกับเซินจะเป็นยังไงต่อไปห้ามจะเอะใจเรื่องความสัมพันธ์ของโทนและเซินไหมแล้วเซินจะฝ่าด่านแม่สามีอย่างคุณหญิงพันนีไปได้หรือไม่ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องสกุณาซ่อนรัก